นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับการรีแอคซีรีส์เรื่อง Revamp The Undead Story นะครับผม EP ที่ 5 เรื่องราว EP นี้นะ EP ก่อนตัวละครสารภาพรักกันไปเรียบร้อยแล้วมันเร็วซะเหลือเกินนะพอสารภาพรักแล้วทำยังไงเมื่อตัวละครรักกันมันจะปกป้องกันหรือมันจะยังไงต่อและตัวของเจดจะทำยังไงโอ้โหเรื่องราวมันเข้มข้นมากๆอ่ะไปดูกันต่อดีกว่าครับผมกับ Revamp EP ที่5ก่อนเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV แล้วก็iQIYIที่อยากให้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยผมกับ Revamp The Undead Story EP ที่5ครับพี่แฮมอาจจะมีความตาเปลือยๆนิดนึงนะฮะไม่เป็นอะไรนะครับผมจริงๆก็คือว่าวันนี้ดึกมากตอนที่อัดอยู่ตอนนี้คือเวลา4:30นะฮะเต็มที่มากๆขอโทษดีนะครับผมอาจจะอัดดึกไปหน่อยเพราะวันนี้แบบงานยาวมาทั้งวันเลยโอเคหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะโอเคไปดูกันดีกว่าครับผมกับ EP ที่ 5 ครับ Revamp The Undead Story ไปเลยและเป้าหมายเดียวของผมที่เข้ามาที่นี่ก็เพื่อฆ่าคุณถ้าต้องตายด้วยมือของนายฉันยอมผมฆ่าคุณไม่ได้จริงฉันรักนายนะปันเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขึ้นเมื่อ13 ปีก่อนหลังจากที่พ่อแม่ของผมตายด้วยอุบัติเหตุผมกับน้องชายก็ถูกจับแยกกันชีวิตของผมเริ่มต้นใหม่ที่นี่ก็คือมาอยู่บ้านกับพาตอนโตแล้วเด็กใหม่จับบอลใช้ได้นี่เราชื่อเจดนะสนใจมาร่วมทีมฟุตบอลเดี่ยวกับเราปะมันไม่ใช่เด็กที่อยู่ในโบสถ์แต่มันคือภาพอดีตของตัวเจดก่อนที่ในอีก3 ปีต่อมาเหตุการณ์เลวร้ายในคืนนั้นจะเกิดขึ้นน้องพอลปันอะไรเอลีเกิดอะไรขึ้นพวกมันบุกเข้ามาแล้วอะเจดอ่ะปล่อยเจดอย่างนี้นะใครเล่นวะ
อุ้ยอุ้ยชุดขาวอีกแล้วต้องมาจากอนาคตมาจากโอ้ยคนที่ช่วยไว้ก็คือรามินเธอแทรกแซงอดีตเนี่ยเลยฉันว่าไม่ได้มีแค่อ่านใจแหละฉันว่าพลังต้องมีเยอะกว่านั้นนี่มันเดินทางท่องเวลาแล้วเหมือนเว้ยเว้ยเว้ย ตื่นแล้วทำไมไม่ปลุกฉันละปาน เลยเหรอตายแล้วพอรักกันก็คืออย่างนี้ได้เลยอาบน้ำพร้อมกันได้เลย อย่าทำแบบนี้กับผมเลยครับ คุณรามิน ฉันทำอะไร พยายามเข้าใกล้ผม คุณเป็นแวมไพร์ผมเป็นฮันเตอร์ เราสองคนเป็นศัตรูกัน ศัตรูแบบไหน ถึงได้กอดได้จูบกันบนเตียงละปาน ว้ายตายละพูดอะไรเขาเรื่องบ้านอะศัตรูแบบไหนถึงจะมากอดกันอาบน้ำจ้ะ เราต่างก็มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันไม่ใช่หรอปาน อุ๊ย อย่าใช้พลังนั้นกับผม อ่านใจ อย่าอ่านใจผมอีก ฉันขอโทษนะ ต่อจากนี้ ฉันจะไม่ใช้พลังนั้นอีก ถ้านายไม่อนุญาต ตอนนี้นายคงสับสนอยู่ ฉันจะให้เวลากับนาย ทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะ คือน้องกำลังขัดแย้งความรู้สึกกับหน้าที่กับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกอยู่ไงใจอะรักแต่หน้าที่ของความเป็นฮันเตอร์มันก็เหมือนคำคอภาพในอดีตมันยังย้อนกลับมาอยู่ ในท่านสั่งให้ปล่อยเพื่อนๆของคุณปัน ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดีครับ ผมให้พวกเขารออยู่ด้านล่าง รบกวนคุณปัน ช่วยพาพวกเขากลับไปด้วยนะครับ คุณปันกลับแล้วครับนายท่าน นายกำลังสงสัยกับการกระทำของฉันใช่ไหมเมทัศน์ นายท่านคงมีเหตุผลให้เชื่อใจคุณปัน เรื่องนั้นผมไม่ไปก้าวไก่หรอกครับ แต่ในเมื่อนายท่านได้พลังทั้งหมดกลับคืนมาแล้ว ผมว่า ถึงเวลาสมควรที่จะจัดงานสถาปนาให้นายท่าน กลับขึ้นไปเป็นผู้นำตามกฎของชนเอลสักทีนะครับ ผมไม่อยากให้นายท่านลืมว่าตัวเองเป็นใคร มีหน้าที่ยิ่งใหญ่อะไรรอท่านอยู่ ส่วนเรื่องมนุษย์กับแวมไพร์ยังไงเราก็อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกครับ ว้ายเมทัศน์เธอก็ตรงไปหน่อยนะ ตัดความหวังในท่านขนาดนี้ สวัสดีครับคุณลูกค้า ผมจะโทรมาแจ้งว่า
กระเบื้องโบราณที่ส่งซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเราต้องขออภัยที่ปิดร้านไปชั่วคราวด้วยนะครับผม แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร้านจะกลับมาเปิดเป็นปกติครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสะดวกสามารถกลับเข้ามารับได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม ครับ ตั้งแต่ที่แกแยกตัวออกมา ฉันไม่เคยมาที่ร้านของแกเลยร้านแกน่ารักดีนะสมเป็นแกดี ขอบใจนะแต่แกพูดธุระของแกมาเลยก็ได้ ฉันอยากรู้เหตุผลจริงๆ ว่าทำไมแกถึงทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ บอกความจริงฉันมาเถอะปัน ทายาทคนสุดท้ายของโชว์โนเอลทำอะไรแก สิ่งที่แกรู้สึกกับเขา มันขนาดนั้นแล้วใช่ไหมปัน เพื่อนก็รับรู้ แล้วนี่แกจะยังไงต่อ แกจะเปิดร้านกับน้องชายของแกที่นี่เหรอ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าจะพาป้องมาอยู่ที่นี่ ฉันก็ต้องไปเคลียร์เรื่องทั้งหมดให้ได้ก่อน แล้วพวกแกล่ะ พวกแกจะยังทำภารกิจต่อไว้ใช่ไหม ต่อให้ไม่มีแก เจดก็ไม่ล้มเลิกภารกิจนี้ง่ายๆหรอก ขอโทษนะที่ต้องบอกแกตรงๆ แต่ถ้าแกไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก แกต้องตัดใจจากรามินให้ได้โอเคไหม เพื่อน อืม กับคนรัก ฉันจะพยายามนะ เอ๊ะหรือเมื่อกี้ฉากตอนที่เขาเห็นว่ามาช่วยตอนเด็กนั่นคือไม่ใช่ย้อนอดีต แต่มันคือเขาฝันอยู่ ก็เลยโดนแทรกความฝัน มันคือไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่ามันจะมาในรูปแบบไหนมันตอนนี้มันแบบพลังของเขามันอาจจะแบบมาได้ทั้งจริงแล้วก็แบบว่าในฝันไงเรื่องสองเราจะคิดกลับไปเถอะลูกปะกลับไปกลับไปดีกว่าปะโอ้ยฝั่งนี้เขาก็ไม่ยอมให้ดอกไม้เฉาเลยนะคือแบบไม่ได้เลยไม่ได้เลยขึ้นไปเก็บดอกใหม่ก็ได้ไม่เอาจะต้องทำให้มันไม่เฉา ขอโทษที่นะป้อง วัชระ ต้องให้มาส่งถึงที่นี่เลยอะ ไม่เป็นไรครับ ปกติทางร้านก็มีบริการส่งอยู่แล้ว หน้าตึงเชียเป็นอะไรหรือเปล่า เล่าให้หมอฟังได้นะ เป็นอะไรมาเล่าให้หมอฟังได้ คุณหมอไปดูแลคนไข้เลยครับ เพลงจิมมี่ซีสุด เคสฉุกเฉินไม่ใช่หรอ หมอยังพอมีเวลา ไหน เล่าให้หมอฟังสิ ๆมา ผมลองทำตามที่หมอบอกแล้วนะครับ แต่มันก็เฟลอยู่ดีอะเหมือนพี่ชายเขามีบางอย่างกำลังปิดบังผมอยู่ เขาบอกผมแค่ว่าไม่อยากให้ผมยุ่งกับเรื่องเนี้ย ก็เลยเป็นเหตุผลไม่อยากให้ผมไปอยู่ด้วย หมอว่าก็ไม่ได้เฟลนะ เพราะอย่างน้อยก็รู้ว่า พี่ชายไม่ได้ไม่อยากให้ปกป้องอยู่ด้วย เขาแค่มีเหตุจำเป็น แล้วมันต่างกันยังไงครับ สุดท้ายผมกับพี่ชายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี ต่างสิผมไม่ได้เกลียดกันไง
อืม ต้องมีสักวันแหละ ตอนเนี้ยปกป้องอ่ะแค่ต้องรอเวลา เมื่อไหร่ที่พี่ชายพร้อมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาปกป้องเอง เขาไม่ได้ห้ามเพราะเขาเกลียด งั้นหมอไปก่อนนะ เดี๋ยวเลิกเวรเจอกัน หมอบหมอบหม แต่ อบครั เขา บ ห้ามเพราะเขามีเหตุผล ความจริงวันนี้ ผมเลิกงานแล้วอะ เอาไว้อะว้ายตาย เหมือนนั่งรอ น้ำอุ่นทำให้พวกเรารู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าลองสิครับ ในสายตาของนายช่างดูเหมือนคนป่วยที่ต้องการให้นายรักษามากเลยสินะ แต่ท่านก็มีพลังรักษาอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องให้ผมรักษาเลยนี่ครับ เป็นหมอห้ามปฏิเสธคนไข้สิ ถ้างั้น คนไข้อาการเป็นอย่างไรครับ ลองเล่าให้หมอฟังสิ โรคหัวใจมีกับตัว มีเรื่องไม่สบายใจอะไรที่ปรึกษาเมทัศน์กับพีอาร์ไม่ได้หรอครับ เรื่องคุณปันใช่ไหม ว้าย คือเมคินดูเป็นคนกลางสุดไง เมทัศน์ดูสุดโต่งไปหน่อย เรื่องของระเบียบ เรื่องวุ่นวายเลยนะครับ คุณปัน คนที่ปลดคำสาปให้นายท่านดันกลายเป็นคนของพวกนั้น ที่สมฆ่านายท่าน ผมรู้สึกสงสารคุณปันนะ ที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับพวกเรา คงอึดอัดน่าดูอะ แล้วนายไม่สงสารฉันบ้างเลยเหรอ แต่นายท่านได้รับผลประโยชน์เต็มๆเลยนะครับ เป็นอิสระ ได้รับพลังกลับคืนมา แล้วก็กำลังจะได้สถาปนาเป็นผู้นำ แต่ฉันต้องเสียปันไปนะ ผมไม่รู้หรอกนะว่า ไองานสถาปนาเป็นผู้นำมันสำคัญกับท่านแค่ไหนอะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าต้องทำให้เสียคนรักไป ผมว่า ผมคงไม่เลือกเส้นทางเนี่ย ว้ายตาย เดี๋ยวนะท่านคิด ผม ได้ ยอมเห็นแก่ตัวนะทำในสิ่งที่ผมอยากทำ ปรึกษาถูกคน เพราะแบบนี้สินะ นายถึงเลือกใช้ชีวิตแบบมนุษย์ ครับ ผมมีความสุขที่เลือกแบบนี้ แล้วนายท่านเนี่ย ก็ลองคิดดูนะครับ ว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหนทำตามหน้าที่ หรือทำตามหัวใจ ส่วนในเรื่องสถาปนาเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะเลื่อนออกไปได้นะครับ แวมไพร์พวกนั้นอยู่มาเป็นร้อยปีโดยไม่มีนายท่านยังอยู่ได้เลย รออีก200 ปีไม่เห็นเป็นไรเลยครับ แต่มนุษย์มีอายุขัยจำกัดนะครับ ไม่ได้เหมือนแวมไพร์อย่างพวกเรา แทนที่จะมาดูแลพวกเราเนี่ย เอาเวลาไปดูแลคุณปันดีกว่าไหมครับ ว้าย อยู่กับคุณปันให้มีความสุข ถ้าปรึกษาเมทัศน์จะไม่ได้แบบนี้ ฉันเข้าใจแล้วเมคิน ขอบใจนายมากนะ ได้ครับ แต่ว่าเนี่ยนายท่านต้องอย่าลืมจ่ายเงินนะครับ เชิญแคชเชียร์ช่อง 4ได้เลยครับ ค่าหมอ
หมอไม่มีเคสด่วนเหรอเนี่ยโหมันนั่งได้ขนาดนี้อ๋อลืมไปเจ้าของโรงพยาบาลแต่เขาไม่รู้เนาะคนอื่นเขาคิดว่าเป็นหมอทั่วไปปะแวบมาก มากเลยขยันด้วย ถ้าเกิดว่ามีอะไรบอกได้เลยนะครับบอกมาครับ พอดีเลย พี่ปัน พี่มาทำอะไรที่เนี่ย ห้องเลิกงานแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกลับบ้านกัน ว้ายพี่พร้อมแล้ว ป้องเดี๋ยวป้องนอนบนเตียงเลยนะ พี่นอนข้างล่างเองอะทำงานมาเหนื่อยๆจะได้นอนสบาย ไม่เป็นไรพี่ปันนอนบนเตียงเลย เดี๋ยวป้องนอนข้างล่างเองป้องช่างพื้นแข็งอะ เอางั้นเหรอ เขาแค่ได้นอนกับพี่เขาก็มีความสุขแล้วอะ แบบนี้แหละสบาย ป้องลุกขึ้นมาก่อน หัวยังเปียกกันเลย เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก โอ้ยใครจะคิดว่าจะมีโมเมนต์พี่มาเช็ดผมให้ล่ะ วันนี้ถูกหวยกี่โชควันเนี้ยไม่ถูกหวยกี่ชั้น พี่ปันยอมให้ป้องอยู่ด้วยแล้วเหรอ ทำไมอะป้องไม่อยากอยู่กับพี่เหรอ อยากสิพี่ปันทำไมป้องถึงจะไม่อยากอยู่กับพี่อะ ก็ถ้าอยากก็ทำตัวดีๆ ตั้งใจเรียนแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านนั้น ไว้มีวันหยุดเมื่อไหร่ ก็ค่อยมาค้างที่นี่ โอเคไหม ป้อง พี่ไม่อยากให้ป้องคิดนะว่าพี่ผลักใส่ป้อง แต่พี่อยากให้ป้องมีอนาคตที่ดี ป้องเข้าใจพี่ใช่ไหม แค่พี่ปันไม่รังเกียจป้องอะป้องก็โอเคแล้ว พี่จะไปรังเกียจป้องได้ไงอะป้องเป็นน้องชายคนเดียวของพี่นะ ไปนอนได้แล้วดึกแล้ว พรุ่งนี้ป้องต้องมาช่วยพี่เปิดร้านตั้งแต่เช้า โอเคดิวป้องที่ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกพี่ปันให้ดู เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะอืม แค่ไม่ไล่ให้ไปอยู่กับบ้านนั้นน่ะ ให้เขาไม่ได้มานอนที่นี่บ้างก็แค่แฮปปี้แล้ว ฝันดีนะพี่ปัน อันนี้นะ ชอบน้องเมคินไม่ได้เป็นแค่หมออ่ะแต่เป็นคนให้คำปรึกษาด้วย ทุกคนเลย เป็นไลฟ์โค้ชเก็บซ่อนน้อง ส่งไม่เป็นโทรก็ไม่เป็น คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันขอโทษที่มารบกวนกลางดึกนะ ฉันคิดถึงนาย อุ้ย แค่เนี้ย ฉันมาทวงคำตอบ เออ แต่นี่มันยังไม่ถึงวันที่คุณให้เวลาผมเลยนะ แค่นี้ฉันก็คิดถึงนาย จนทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว ปัน ถ้านายอึดอัดที่จะอยู่กับแวมไพร์ตัวอื่นที่นู่น ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่กับนายก็ได้นะ ฉันนอนโซฟาก็ได้ ตัวฉันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใช้พื้นที่ไม่เยอะ คุณจะมาอยู่ที่นี่กับผมไม่ได้ ตอนนี้น้องชายของผมมาอยู่ด้วย และผมไม่อยากให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้อะ
คุณต้องการคำตอบอะงั้นผมปฏิเสธคุณเลยก็ได้ครับ คุณกลับไปชนเอลเถอะ เดี๋ยวสิปัน ไม่เอาคำตอบแบบนี้ได้ไหม ถ้ามันเร็วเกินไปสำหรับนาย ฉันขอต่อเวลา ให้ฉันได้อยู่ที่นี่กับนาย ให้นายได้คิดดีๆอีกที แล้วค่อยตอบคำถามของฉันว่านายรักฉันไหม ว้าย งั้นผมให้คุณอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่คุณอยากให้น้องชายผมรู้ว่าคุณเป็นใครอะ ได้สิปัน ฉันจะไม่ทำให้น้องชายนาย รู้ว่าจะไม่ใครเด็ดขาด พี่เป็นใครอ่ะ อุ้ย ไม่ทันขาดค นี่ใครอ่ะพี่ปัน ำแฟนพี่ แฟนพี่ไหมแฟนพี่ไหม นี่คุณรามินนะ แฟนพี่เหรอ อุ้ย ใช่ครับ ไม่ใช่ รามินอย่าทำให้น้องชายผมเข้าใจผิดสิ เข้าใจถูก ตกลงใช่หรือไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ นี่เป็นลูกค้าพี่อ่ะ พอดีเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดกับพี่ แล้วเขาเข้ามาที่กรุงเทพ ไม่มีที่พักพี่เลยให้เขามาอยู่นี่ก่อนนะนี่ปกป้องน้องชายผม สวัสดีครับปกป้อง ชื่อความหมายดีจังเลยนะครับ ฟังแล้วดูแข็งแรง เหมาะที่จะปกป้องพี่ชาย แล้วพี่จะเอาพักที่นี่กี่คืนอ่ะ แล้วเขาจะไปนอนตรงไหน ก็สัก2-3 คืนน่ะพี่น่าจะให้เขานอนตรงโซฟานี่แหละ ถ้าเป็นลูกค้าพี่จริงอ่ะ ให้นอนโซฟามันจะดีเหรอ งั้นป้องจะให้เขานอนไหนอะอ่ะคืนนี้คุณนอนตรงนี้แล้วกันนะ พี่ปันป้องปูที่นอนเสร็จแล้วอะพี่ปันไปนอนกันเถอะป้องง่วงแล้ว พี่ไม่กลัวผีใช่ปะ ไม่กลัวครับ ดีแล้วพี่ แต่พี่ระวังตัวไว้หน่อยนะ ที่นี่มันเป็นร้านขายของเก่าอะ เดี๋ยวก่อนจะไปแวมไพร์ลูก ไม่รู้ว่าของชิ้นไหนมีอะไรติดมาบ้าง ป้องมานอนได้แล้ว หนูเป็นแวมไพร์ลูก คุณไปนอนก่อนนะพี่ ฝันดี ผีหลอกแท้ ได้ข่าวว่าหนูอยู่ในแคตตาล็อเดียวกันโอ๊ยโอเคให้ไปนอนห้องฉันนอนโซฟา
ตื่นแล้วเหรอพี่ เป็นไง เมื่อคืนโดนผีหลอกปะ ไม่มีนะ นอนหลับสนิทฝันดีตลอดคืนเลยอะ เดี๋ยวเถอะป้อง คุณรามินเป็นแขกของพี่นะไปถูต่อ คุณหิวไหมอยากทานอะไรตอนเช้าหรือเปล่า อืม ไม่เป็นไรอะจริง ๆ พวกฉันไม่ต้องกินอะไรเลยด้วยซ้ำว่าแต่นายมีอะไรให้ฉันช่วยไหมอะ จริง ๆ ก็ไม่นีนะผมว่าคุณไปนั่งพักที่โซฟาก่อนเถอะ โห เธอหน้าปันให้ฉันไม่อยู่บ้านเฉยๆ เดี๋ยวน้องนายก็สงสัยหรอก น้องไม่ได้แอบฟังเล สู้ ย ให้ฉันทำตัวเนียนๆ น้องไม่ได้แอบฟังเลยตอนเนี้ย ช่วยนายทำความสะอาดร้านหน่อยนะ งงมากอีน้องได้ยินทุกอย่าง งั้น เดี๋ยวคุณไปถูพื้นตรงนั้นก็ได้ อืม นี่พี่ ถ้าทำไม่เป็นก็นั่งเฉยๆเถอะ ให้สมกับเป็นแขกของพี่ชายผมหน่อย อ่ะสุดท้ายเข้ากับน้องได้ น้องเอ็นดูน้องชอบไปเลย เดี๋ยวฉันช่วยเอง เร็วเกิน ผิดปกติ เกือบไปแล้วพี่ดีนะพี่คว้าไว้ทันอ่ะ สุดยอด ผมมาเพียบความไวพี่เลย เล็กน้อย พี่อะนะทำอะไรจริงๆได้มากกว่านี้อีกเยอะ แหมผมชมหน่อยเดียว พี่คุยใหญ่เลยนะ นี่พี่ ผมรู้นะว่าพี่อะชอบพี่ชายผมอะ แต่ผมยังไม่ยอมรับพี่เป็นพี่เขยง่ายหรอกนะ เออว่ะพี่เขยว่ะ พี่เคยเลยเหรอ งั้น พี่ต้องทำไงอะปกป้องถึงจะยอมรับพี่ ก็ทำให้ผมประทับใจแล้วมั้ง ถ้าพี่ทำได้อะผมยอมรับพี่เป็นพี่เขยเลย เออ อ่ะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ประทับใจใครง่ายหรอก อืม โอ้โห ขอโทษนะ ปกป้อง อ่ะโอเคงั้นทุกครั้งที่ใส่พลังจิตลงไปใส่ความคิดลงไป หรือลบความความทรงจำอะไรบางอย่างออก เขาก็จะทำให้อีกฝั่งเรื่องรำดาวไหล
โอ้โหคุณตกใจหมดเลยเสียงดังนะ ถ้าป้องเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ นี่นายไม่ได้ลืมวันเกิดน้องชายนายเหรอ ผมจะลืมได้ไงอ่ะนั่นน้องชายผมนะตรงนี้ดีกว่าโอเคคุณว่าผมควรปรับเพิ่มปะ ฉันว่าสวยแล้วนะ เรียบร้อยสุขสันต์วันเกิดนะปกป้อง งั้นขอเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนแล้วกันนะครับ วันเกิดน้องหมอเมคินเหรอคะเนี่ย อืม ไม่ใช่หรอกครับ เป็นของน้องที่ผมรู้จัก ไปอ้อนฝั่งนู้นเราคิดว่าจำวันเกิดไม่ได้ก็เลยไปอ้อนขอเค้กฝั่งนู้น จริงๆเขาจำได้จ้ะลูก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะปกป้องอธิษฐานก่อนเป่าด้วยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่วงซะงั้น อด Happy birthday เดี๋ยวมีเค้กก้อนใหม่ เดี๋ยวเมคินซื้อมาให้ เค้กมะพร้าวอ่อน ก็เลยไม่รู้เลยว่าหน้าเค้กพี่ปันเขียนว่าอะไรอ่ะ พี่เขียนว่า ขอให้ป้องเป็นเด็กดีอะสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับพี่ตลอดไป โอ้ซึ้งนะพี่ปันเสียดายป้องอย่าถ่ายเค้กพี่ปันเก็บไว้ พี่รามินนะพี่รามิน ไม่อยากทำให้ป้องตกใจเลย แต่ก็ช่างเหอะ แค่พี่ปันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดป้องอ่ะ แค่นั้นป้องก็ดีใจแล้ว ถ้าพี่จำวันเกิดป้องไม่ได้เนี่ย พี่คงเป็นพี่ชายที่แย่จริงๆนั่นแหละหึที่ผ่านมา พี่อาจจะทำให้ป้องรู้สึกว่า พี่ไม่ได้รักป้องทำให้รู้สึกว่ามีระยะห่าง พี่ขอโทษนะ เฮ้ยโอ้โหพี่ยิงเลยเลย บางทีน้องทำต้องการอะไรต้องการแค่เนี้ยแหละบางทีคำขอโทษจากพี่ชายอะไรที่มันรู้สึก พี่ปาน อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวป้องขอไปข้างนอกก่อนนะ แง่ น่าจะกลับเช้าเลยอ่ะ แง่ ว่าจะไปทำงานมินิมาร์ทต่อ วันเกิดทั้งทียังต้องไปทำงานอีกเหรอ เปล่าผมก็แค่เปิดโอกาสให้พี่สองคนกัน2-2ผมดูออกนะว่าพี่สองคนน่ะมีซัมติงกันแน่นอน
พี่รามินไม่ใช่ลูกค้าอย่างที่พี่บอกผมใช่ไหมล่ะ อันน่ะใช่ไหมล่ะอ๋อพี่ปัน ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เซอร์ไพรส์วันเกิดผมอะแล้วก็ฝากบอกพี่รามินด้วยนะครับ ว่าผมประทับใจมากยอมเป็นพี่เขยได้ ไอ้ป้อง อันแน่ เด็กนี่โอ้ยคุณเดี๋ยวคุณมาถูพื้นตรงนี้ได้สิ รับทราบครับ คุณปันไป อมยิ้ม ถูให้สะอาดด้วยคุณอ่ะได้ไหม รับทราบครับ แล้วก็ถังขยะไปทิ้งข้างหลังด้วย รับทราบครับ แล้วก็ถังนี้ไปเก็บข้างหลังด้วย รับทราบครับ หนีก่อนลุกเราต้องหนีก่อนลุกลูกหาเขาอ้างเปิดโอกาสจริงๆไม่ใช่แล้วมารอกินเค้กว้ายนี่ก็สะพายเร็วเหลือเกิน หมอเหม่อไม่มีงานเลย ขอบคุณนะครับ คุณหมอ กินให้หมดด้วยนะ ปัน ปานหนูยิ้มไม่หุบเลยลูก ใจเจริญหมดเลย ดูดิยังยิ้มต่อดูดิอ่ะโอ้ยแก้มน่าจิ้มมากอ่ะ อะไรอ่ะ เลือด ของปกป้อง ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ คุณรู้ใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้ผมกับน้องชายผมอะเราไม่อยู่ด้วยกัน เราแยกกันอยู่มาหลายปีจนผมแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมเคยมีน้องชายอยู่แต่ไม่กี่ปีมาเนี่ยป้องที่ถูกครอบครัวมาทำรับไปเลี้ยงติดต่อผมกลับมาแต่ตอนที่เราได้เจอกันนะป้องก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างมีแต่ผมที่เปลี่ยนไปผมไม่ได้เป็นแค่พี่ชายเขาแล้วผมเป็นฮันเตอร์เป็นนักล่าแวมไพร์ที่พร้อมจะนำอันตรายมาสู่เขาเมื่อไหร่ก็ได้ฉันขอโทษนะ ที่ใช้พลังกับน้องชายนายฉันแค่อยากเข้ากับเขาให้ได้ ฉันแค่อยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับนาย
โอกาสฉันอีกสักครั้งนะปัน คุณห้ามสัญชาตญาณตัวเองไม่ได้หรอกคุณรามิน ทำได้สิปัน ฉันทำทุกอย่างได้เพื่อนายเลยนะ บอกฉันมาเลย อยากให้ฉันทำอะไร เพื่อชดใช้สิ่งที่ฉันทำกับน้องชายนาย ฉันทำได้ทุกอย่างเลยนะปัน ผมแค่อยากทำหน้าที่พี่ชายของผมให้ดีที่สุด แต่ผมไม่ต้องการเอาชีวิตน้องผมไปเสี่ยงกับเรื่องนั้น เดี๋ยวสิปัน นายก็รู้นี่ ว่าพลังของฉัน มันไม่ได้ทำอันตรายอะไรเลย ท แต่คุณเป็นแวมไพร์ไง คุณเป็นอมตะ คุณจะไปเข้าใจอะไรอ่ะ ำอุ๊ย และสำหรับผมอะมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้ แต่มันคือชีวิตของน้องชายผม เล่นไงคนละหยด2 หยด คุณกลับไปเถอะคุณรามิน กลับไปทำหน้าที่คุณแล้วเราไม่ต้องมาเจอกันอีก โอ้ย ระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์อะเป็นไปไม่ได้หรอก นี่คือคำตอบของนายใช่ไหมปัน ครับ ลูก นี่คือคำตอบของผม เมื่อกี้ลูกยังลิ้มอยู่เลย พอเห็นเลือดปุ๊บลูกโอ้ยน้องชายแล้วโอ้ยปวดหัว ช่วยตอบได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม ได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ ว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกเธอก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะเธอเข้ามาเปิดประตูที่เคยปิดไว้มานาน แค่เธอเท่านั้นใจที่เคยอ้างว้างก็พบความหวังอีกครั้ง ช่วยบอกทีคือเธอจริงๆใช่หรือเปล่า ที่จะเข้ามาและเปลี่ยนคำคืนที่ว่างเปล่าจากท้องฟ้าไร้เงาและมีแสงดาว เป็นเธอจริงๆได้หรือเปล่า ที่ฉันเฝ้ารอมานานตลอดกาลคนที่คือคำตอบของทุกๆอย่างเปลี่ยนคำคืนที่เคยมืด เพลงใหม่ มน นะครับ ก ของ ลาย น้อง เป็ บุ น ญ สว่าง เนี่ยเราตอบไปแล้วก็น้องเสียใจเนี่ยเฮ้ยมันไม่ตรงกับใจเราไง ขอไปแล้วก็มาคิดถึงมารู้สึกแย่โทษลูก บอกทีคือเธอจริงๆใช่หรือเปล่า ที่ฉันเฝ้ารอมานานตลอดกาลจากท้องฟ้าไร้เงาและมีแสงดาว เป็นเธอจริงๆใช่ไหมเป็นเธอได้ไหมคนที่คือคำตอบของทุกอย่างในคำคืนที่เคยมืดมนกลายเป็นสว่าง โ
ฉันพร้อมแล้ว อยู่กันครบใช่ ครับ นายท่าน สิ่งที่เมคินบอกไว้ว่าให้ไปยุ่งกับคน เชี ก่อน ยร์ อีก100 ปีก็ได้ จงเป่าประกาศไปให้เหล่าแวมไพร์ทั่วทุกทิศได้รับรู้ ว่าผู้นำของเราได้กลับคืนสู่บัลลังก์แล้ว ภายในพลบค่ำวันพรุ่งนี้ ขอให้แวมไพร์ทุกตนมารวมตัวกันได้พร้อมเพรียง เพื่อเฉลิมฉลองการขึ้นสถาปนาของราชาแห่งรัตติการ ขอแจ้งทุกหน่วย เป้าหมายเคลื่อนไหวแล้ว ย้ำเป้าหมายเคลื่อนไหวแล้ว แคสเตอร์บอกว่าดูเหมือนตอนนี้แวมไพร์ทุกตัวที่เราจับตาดูอยู่เนี่ยกำลังเดินทางมารวมตัวที่แหล่งกบดานของเป้าหมายเรา ตอนนี้ทุกหน่วยพร้อมแล้วเดี๋ยวแค่คำสั่งจากนาย บอกทุกหน่วยทำตามแผนได้เลย พวกมันมารวมตัวกันขนาดนี้ครั้งนี้พวกเราพลาดไม่ได้ คราวนี้จะได้จบเป็นสักที วิเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ได้เวลาแล้วครับ นายท่าน ปล่อยดอกกุหลาบให้เขียวแล้วอะไม่ฟื้นคืนมันอีกแล้วอะเหมือนความรักที่ร่วงโรย ได้เวลาหรือยัง ได้เวลาแล้วเชียร์ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ที่พวกเราจะเลิกหลบซ่อน เลิกหวาดกลัว ถึงเวลาแล้วที่เผ่าพันธุ์ของเรา จะกลับมาเรื่องอำนาจอีกครั้ง ไม่ต้องเร้นกาย อยู่ในเงามืดอีกต่อไป ด้วยพลังอำนาจ แห่งทายาทคนสุดท้าย ของสายเลือดชโนเอล อันบริสุทธิ์รามิล โซลาชโนเอล โอ้โหยิ่งใหญ่มากแกรนด์โอมากแสงมาจากไหนก่อนยิงจากหลังเลยอื้อหือ นายท่านครับ พี่ฮันเตอร์ก็จับตาแวมไพร์เยอะอยู่นะเนี่ย เอาเวลาไหนจับตาเยอะขนาดนี้ เฮ้ย จบขมอีกแล้ว พวกเราจะแฝงตัวเข้าไปในงานเลี้ยงของพวกมัน ตามผมมา นายพาฉันไปไหน ตามผมมาเถอะ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น จูบปุ๊บไปปั๊บ จบ โอเคครับ นั่นแหละ ไม่เชื่อไม่เตาไม่เอาแล้วเขาไม่รักฉันพอจูบปุ๊บอีพีหน้าเด็กก็ไปด้วยกัน ฉันละงงมาก
โอเคนะก็คือรามินนะฮะเราว่า EP นี้ค่อนข้างจะคอนเฟิร์มพลังของรามินแล้วว่าไม่ได้แค่อ่านแต่ส่งได้ด้วยหมายความว่าเขาไม่ได้แค่อ่านใจได้แต่เขาส่งความคิดเข้าไปได้ด้วยฟิลนั่นเลยดร X ถ้าใครเคยดู X-Men นะครับผมคนที่นั่งอยู่ในรถเข็นนะหัวล้านๆนะคือเขาจะส่งกระแสจิตไปได้ด้วยควบคุมได้ด้วยคอนโทรลได้ด้วยเขาไม่ได้แค่รับหรืออ่านใจได้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าเห็นที่เขาสิ่งที่เขาใส่ลงไปในปกป้องเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเข้าใจว่าเขาจับหัวปกป้องแล้วเห็นฉากที่ตัวใจกันมันจะร่วงเนาะแล้วเขาก็รับขึ้นมาได้ทันเนาะแล้วก็เหมือนกับมีการย้อนความคิดนิดหน่อยให้เหมือนกับว่าเจกันไม่ได้ตกเนาะสร้างความประทับใจอะไรเบาๆให้กับตัวของปกป้องรวมถึงคิดว่าตัวของเขาเองเนี่ยน่าจะเรื่องไม่ได้อธิบายแต่คิดว่าเขาอาจจะใส่ความคิดอะไรบางอย่างลงไปในหัวของปกป้องก็ได้ว่าคนนี้ฉันเป็นคนน่าประทับใจรามินเป็นคนแบบที่เขาต้องประทับใจอะไรเงี้ยใส่ลงไปในหัวของปกป้องก็ทำให้ปกป้องก็เลยแบบว่าเลือดกำเดาออกรู้สึกว่าถ้าแค่อ่านใจเฉยๆยังไม่เป็นอะไรแต่ถ้าใส่ความคิดเมื่อไหร่หรือเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงบางอย่างในความคิดเนี่ยจะมีเลือดกำเดาไหลซึ่งในมุมของพอตัวของปันเห็นว่าเขาทำกับปกป้องอ่ะเขารู้สึกว่าไม่โอเคไงในเมื่อเหมือนกับคุณมาด้วยความแบบ1ไม่จริงจัง2คือเขาไม่อยากให้ยุ่งอะไรกับปกป้องเลยไม่อยากให้ปกป้องมารู้เรื่องนี้ไม่อยากให้ปกป้องเป็นอันตรายแล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันมีเอฟเฟกต์จริงๆหรือเปล่าคุณเหมือนจะไม่บอกว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่มันทำให้เลือดกำเดาไหลได้ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นผลข้างเคียงก็ได้มากกว่านั้นคือตอนเปิด EP มาเราจะเห็นว่าตอนที่ปันน่ะเขานึกถึงตอนตัวเองในอดีตเนาะแล้วก็โดนแบบว่าแวมไพร์ใช่ป่ะแล้วที่มาบุกที่ตัวบ้านเด็กกำพร้าให้เห็นว่าเขาจริงๆเขาเป็นอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าตอนโตแล้วนะ13แล้วนะไม่ใช่เหมือนกับเด็กๆแล้วแต่น้องยังเด็กอยู่เลยมีคนรับไปเรียนนะฮะแล้วก็มาเจอกับแวมไพร์แล้วก็มีคนมาปกป้องเขาตอนที่จะโดนตู้ทับตอนที่โดนแวมไพร์ตัวนั้นผลักออกมาหลังคอแวมไพร์ตัวนั้นเหมือนจะคุ้นๆเลยเหมือนจะเป็นใครสักคนหนึ่งใน GMTV นี่แหละเราคิดว่ามันต้องแบบเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยตอนในตำราแวมไพร์เนี่ยที่ตำราแบบสายแหลกตระกูลเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคนหนึ่งถูกฆ่าชื่อทิ้งเนาะก็แสดงว่าคนนั้นน่าจะเป็นน้องชายของรามินอีกสักคนหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยออกมาแล้วก็จะอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดที่หลอกล่อการใช้งานเด็กๆฮันเตอร์และจะเป็นคนที่ทำร้ายและฆ่าฮันเตอร์เหล่านั้นฆ่าเด็กๆกำพร้าที่อยู่บ้านเด็กกำพร้าตอนเด็กๆก็ได้ทำให้เด็กๆกับภาพพวกนี้แบบไม่โอเคแล้วก็จดจำมาตลอดเนาะแต่ภาพที่เขาจดจำเป็นเหมือนกับเป็นจี้ของรามินอะไรเงี้ยด้วยความเป็นสร้อยของรามินอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดจากการที่ปันน่ะถูกปกป้องโดยรามินก็ได้นะทำให้เขาไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วแวมไพร์ตัวตนจริงๆคือเป็นใครอะไรเงี้ยหรือเป็นไปได้ไหมว่าตัวของบาทหลวงเนี่ยก็เอารูปของรามินหรือใส่ร้ายรามินไปเลยเต็มพิกัดนะให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นรามินเป็นคนทำทุกคนให้ทุกคนเกลียดตระกูลโจนาเอลและจริงๆตัวเองก็คือเป็นคนหักหลังตระกูลอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันเนี้ยยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ยังไม่แน่ใจนะฮะแต่แค่รู้สึกว่าพอเป็นแบบนี้มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวของรามินน่ะน่าจะทำอะไรได้มากกว่าอ่านความคิดแล้วก็ใส่ความคิดได้ด้วยในเวลาเดียวกันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ก็อาจจะทำให้การใช้พลังของรามินมีข้อจำกัดนะฮะเพราะว่าการที่ทำกับปกป้องก็คือเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่สำหรับคนที่รักน้องมากๆอย่างตัวของรักน้องมากๆเพราะว่าน้องด้วยคำที่อย่างนั้นต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้อยู่กับน้องมาก่อนเลยแล้วรู้สึกว่าการที่เขามาเจอชะตาชีวิตของการที่มาเจอแวมไพร์แบบเนี้ยมันทำให้ชะตาชีวิตเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะรับน้องเขามาอยู่ด้วยทั้งที่จริงๆเขาควรจะพร้อมได้แล้วเพราะเขาเป็นฮันเตอร์มันก็เลยทำให้ตัวของปันเองก็รักน้องสุดๆนะฮะแล้วพอใครมายุ่งกับน้องเขามันก็เลยเหมือนกับเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำให้ตัวของปันโกรธอยากจะปฏิเสธไปทั้งที่จริงใจก็ยังรักอยู่นะแต่ก็ต้องพูดออกไปเพราะว่ามันแบบฉันก็เพื่อตัวครอบครัวฉันด้วยแล้วก็เพื่อตัวรามินเองด้วยที่ความรักของแวมไพร์แล้วก็คนมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะในความคิดของทุกๆคนเนาะแม้กระทั่งแวมไพร์เองก็คิดแบบนั้นรวมถึงตัวปันเองก็คิดแบบนั้นเช่นกันมีคนนึงที่คิดแหวกออกมาคือเมคินเพราะเมคินมองว่าความรักเนี่ยมันเกิดได้ตลอดแล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องสถาปนาตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าแวมไพร์ตอนนี้เพราะว่ามันเกิดความรักมันอาจจะเกิดขึ้นอยู่ระหว่างทางก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเมคินบิ้วแต่สุดท้ายพอเจ้านายได้มาลองเลยก็แบบเจอตัวของปันเขาประกาศไปว่าโอเคฉันไม่ได้ชอบเธอก็ได้ฉัน yes ก็ได้อะไรเงี้ยคือบางทีมันต้องเข้าใจนะด้วยความที่รามินเนี่ยเป็นคนอ่านใจมาตลอดแล้วก็เป็นคนที่อ่านความคิดแล้วก็เข้าใจทุกคนมาตลอดจากการอ่านความคิดพอมันหยุดการใช้สกิลอ่านความคิด
วิธีการสังเกตคนน่ะมันสูญเสียไปมันเหมือนกับว่าการสังเกตคนการสังเกตอารมณ์คนมันสูญเสียไปพอมันไม่ได้อ่านความคิดมันเลยเหมือนเขาเดาใจปันไม่ออกเขาไม่รู้ว่าปันคิดอะไรเขาไม่รู้ว่าตัวของปันเองต้องการอะไรปันพูดปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่าในมุมของตัวของเขาก็เลยเหมือนว่าสิ่งที่ปันพูดทั้งหมดคือเรื่องจริงใช่ไหมคือความเป็นจริงใช่ไหมทั้งที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นความเป็นจริงทั้งไม่เต็มทั้งหมดก็ได้มันอาจจะเป็นแค่บางส่วนหรือมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเลยก็ได้อะไรเงี้ยก็เราว่าตรงนี้มันคือความที่ตัวของรามินเนี่ยเคยชินกับการใช้พลังแต่พอไม่ได้ใช้พลังแล้วมันเลยเหมือนกับเขาอะมืด8ด้านแล้วพอปันพูดไปแบบนั้นว่าฉันไม่ต้องการเธอแล้วอะมันเลยเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่เขาคิดอะมันคงแบบแก้ไขอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะตัวปันเองมันอ่านง่ายกว่านั้นนะและปันเองก็ไม่รู้สึกแบบนั้นด้วยเนาะพอดูมันเดินออกไปปุ๊บปันก็มานั่งร้องไห้แต่ฉากร้องไห้2คนนี่เจ๋งมากเนาะด้วยความรู้สึกของปันคือแบบฉันก็ไม่ได้ยอมเธอเหมือนกันนะเพราะว่าฉันน่ะมีเรื่องเงื่อนไขของฉันอยู่นอกขอเวลาไม่พอนะน้องชายฉันไม่ควรจะรับรู้เรื่องพวกนี้การที่คบกับเธอแต่ไม่น้องชายต้องมาเสี่ยงตามไปด้วยมันก็ยิ่งทำให้เขาลำบากใจส่วนเรื่องงานสถาปนาฉันงงกับไอ้พวกฮันเตอร์มากว่ามันจะตามประกบทุกคนได้ขนาดนี้ใช่หรอแล้วไม่ฆ่ามันจะจบไปมันต้องตามประกบกันทุกคนโอ้ยเบอร์มากแต่สุดท้ายก็คือทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ที่งานสถาปนานี้นะเดี๋ยวคนจะเกิดความวุ่นวายขึ้นเพราะมันจะมีฉากในเทเลอร์อยู่ที่ฮันเตอร์บุกงานเลี้ยงเนาะที่เป็นเหมือนกับโต๊ะงานเลี้ยงอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนจะเป็นฉากนี้แหละ EP หน้านี่แหละที่เราฮันเตอร์บุกนะฮะแล้วเดี๋ยวแวมไพร์ต่างๆก็ต้องมาร่วมมาสู้แล้วก็ช่วยปกป้องก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้าจะมีการโดนยิงธนูเข้าอกหรือเปล่าเพราะว่ามันจะเป็นการที่เหมือนกับปันพาหนีใช่ไหมแล้วอาจจะไม่รอดธนูก็ได้และตัวของเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นฉากธนูก็ได้นะอีพีหน้าพอโดนแล้วอาจจะต้องมีเรื่องของการรักษาต่อไปว่าทำยังไงบลานะครับผมในเราคิดว่าข้อจำกัดของพลังไม่ได้มีแค่นี้มันต้องมีมากกว่านี้แล้วการที่แวมไพร์อยู่บนโลกทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเครื่องการันตีว่าจริงๆแล้วเราไม่แน่ใจว่าแวมไพร์ลงมาอยู่บนโลกเพราะว่าอยากจะมาอยู่หรือจริงๆแล้วเขามีสายตระกูลของเขาหรือเขามีที่อยู่ของเขาหรือมีมิติคู่ขนานเนี่ยเรื่องนี้ก็ยังไม่อธิบายเหมือนกันมีอีกหลายเรื่องที่น่าสงสัยนะแต่ความรักของเขา2คนโอ้โหมันก็จริงๆไม่น่าสงสัยหรอกความรักของเขามันรักกันอยู่ละแต่ก็คือนั่นแหละมันมีคอนดิชันอยู่มันมีเงื่อนไขอยู่มันเลยไปต่อไม่ได้ในเวลานี้ต้องรอไปก่อนนะฮะแล้วก็รู้ว่าการใส่ความคิดอาจทำให้เลือดกำเดาไหลได้เลยไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงรวมถึงคนที่เขามาปกป้องตัวปันในอดีตเนี่ยมันมาจากการแบบย้อนเวลากลับมาจากในความคิดหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นการมาย้อนเวลามาจริงๆคืออันเนี้ยเราว่าถ้าเขาให้เดานะแล้วให้เดาเขารู้สึกว่ามันเป็นฉากที่เขานอนกอดกันอยู่2คนเนาะมันกำลังคือฉากที่ตัวเขากำลังฝันอยู่แล้วหมายความว่าการที่เขาโดนสัมผัสโดยตัวของรามินเนี่ยรามินจะเข้าไปแทรกแซงความคิดเขาได้ตลอดเวลาแล้วก็ด้วยความที่กอดกันอยู่เนาะอาจจะไปเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอะไรบางอย่างก็ได้พอมันเปลี่ยนความคิดได้เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างได้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวของปันเองยังไม่รู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลถึงสิ่งที่รามินทำมันมีจุดประสงค์อะไรรวมถึงคนที่มาช่วยเขาตอนนั้นไม่ใช่รามินจริงหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะใส่ชุดสีขาวมาช่วยเนาะจำได้ปะนั้นชุดสีขาวเป็นชุดที่เหมือนกับว่าเป็นแค่ร่างนิมิตของตัวรามินหรือเป็นร่างจากอนาคตของรามินเราเลยคิดว่ามันน่าจะเหมือนที่เราคิดก็คือรามินเนี่ยสามารถที่จะย้อนเวลาได้โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดคนแบบย้อนเวลาหรือแทรกแซงความคิดอะไรบางอย่างได้อันนี้ต้องรอติดตามแล้วว่าน่าสนใจมากๆกับพลังของรามินมันมีข้อจำกัดแต่ถ้าเป็นการแบบแทรกแซงความคิดและย้อนเวลามันทำให้ตัวเรื่องมันเล่ายากมากๆเนาะเลยไม่รู้เขาจะอธิบายยังไงเหมือนกันนะในคอนเซปต์ของพลังตรงนี้โอเคแล้วก็ที่เหลือก็ความหวานของเมคินแล้วแหละกับปกป้องชอบความที่ตัวของปกป้องมาปรึกษาเมคินว่านี่ผมลองไปทำตามที่คุณบอกแล้วไม่เห็นจะได้เลยแล้วเมคินบอกว่าไม่ได้ไงเนี่ยได้มาแล้วได้รู้ไงว่าเขาไม่ได้เกลียดเราน้องเปลี่ยนความคิดเลยนะเนี่ยบางทีบางคนนะฮะบางวลีบางคำพูดบางเหตุการณ์มันกลับเป็น impact ของเขาแล้วทำให้เขาสามารถเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้แล้วว่าเราชอบตรงนี้มากๆโอเคก็ถือว่าโดยรวมน่าจะประมาณนี้นะฮะมันก็เป็นความแบบเวิร์กของแวมไพร์นั่นแหละใน EP นี้ว่าตกลงเธอจะไงเธอจะชอบไหมเธอยังไงนู่นนี่นั่นก็รออีกทีก็รอดูว่าแวมไพร์จริงๆเขารักหมดใจอยู่แล้วแหละแต่คนปากแข็งและคนที่ต้องมีนู่นนี่นั่นเยอะเงื่อนไขเยอะเนี่ยจะยอมอ่อนให้พี่แวมไพร์ของเราได้หรือยังพอแวมไพร์เราโดนไล่นี่เขาก็ move on เหมือนกันนะ move on เลยนะไปสถาปนาเลยฉันไม่อยากอยู่กับโลกมนุษย์แล้วฉันอยากจะเป็นเจ้าแห่งโจโนเอลละ
โอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย